สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาฝึกวาดรูปกับอาโบ วันนี้หนูอยากวาดรูปนี้ใช่ไหมคะ อยากวาดรูปเด็กเบบี เด็กคนนี้ผมแกะเราเริ่มต้นจากวาดหน้านะเดี๋ยวมันจะตรงกันไหม โอ้โห ตรงกันหัวหนึ่งสองสาม นี่อยู่นะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง เขียนโค้ดนิดนึงเอาทำเป็นการผมยังโอเคโอเคโค้ดได้ก็ได้ครับผมโค้ดโค้ดเดี๋ยวนะโค้ดนะโค้ดไปโค้ดเลยโอเคไปครับยาวชี้ตรงนั้นตรงชี้ตรงนี้ชี้ตรงชี้ตรงแล้วก็โค้ดให้ดูเอาเส้น เข้าไป เดินนั่งไปมาครับผมจริงนะให้นั่งไปมา สามสองหนึ่ง อย่าเลยให้เราตัดตัวมานี้มาแล้วนะนี้แล้วเราจะทำแบบทำอย่างนี้เราไล่เป็นแสงเปิดได้หรอแล้วไม่ได้แล้วเราทำให้คนเราคนเราทำหมดทำเลยค่ะแล้วเป็นการเดียวโอเคเดี๋ยวต้องมาให้ความหนักต้อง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 หนัก ตัวนี้วิ่งมาวิ่งมาแล้วก็ใช่ไหม อะไรสิ่งอะไรทำที่เราไม่ถูกแล้วอะไรอันนึงอันนึงอันไหนก็ว่าขอให้ทำเป็นเส้นผมเส้นที่เราเป็นผมคือเราทำไม่ใส่ไม่ใช่ผมแต่ผมคู่มาก่อนโอเคต่อไปเราเป็นการรันผมใช่ครับที่ใส่กระปุกทำอะไรทำนี้นะต้องการที่ดีที่มันใส่กระปุกนะสวยสวยมี ให้มันสอง ได้อะไรเป็นเส้นเป็นละจีจีมันได้โอเคทำได้อาจจะดูติดตรงนี้แหละของอันนี้ทำเส้นเดียวกันโอเคอยากเราคุยกันไปหัวที่หัวอะไรกันนะคะเอลิกาอย่าไม่ใช่ค่ะเราต้องเกี่ยวกับอะไรบ้างก่อนเราไม่ได้เราบอกกี่คนแต่ไม่หอดไม่เสียตรงนี้เอาเราข้ามไปครับเราข้ามเราเรื่องอะไรอันนี้เรานี่ดูอันนี้เลยอันนี้เราไปค่ะเราดูอันนี้เราเนี่ยอันนี้มันเราจะทำเนี่ยอันนี้เราจะนั่งมาเนี่ยนี่ผมจะให้ผมขอทำก่อนนะคะไปถาม เราทำเนี่ย เราดูแบบผมไม่ดีแต่เราจะทำนะคะจะดีโอเครู้สึกเสียงสวยงามอะไรแล้วตอนนี้เราทำ